มิ้นท์มะนาวโซดาค่ะจะบอกว่าเมนูนี้ทำง่ายอีกแล้วง่ายทุกเมนูเลยเนี่ยโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก็เริ่มที่มะนาวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ10 ml ก็คั้นกันให้ดูสดๆไปเลยมะนาวค่ะ10 ml หรือว่าถ้าใครชอบที่จะให้มันเปรี้ยวมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเป็น20ได้นะคะจากนั้นนะคะก็จะใส่ไซรัปมิ้นท์ค่ะเราใช้ของโมแนงนะคะเป็นกลิ่นกรีนมิ้นท์ค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ50 ml หวานเวอร์แก้วขนาดที่แนะนำนะคะก็จะเป็นแก้วขนาด16ออนซ์ค่ะจากนั้นนะคะก็เติมน้ำโซดาค่ะ150 ml นะคะใส่ลงไปเลยน้องก็จะแบบว่าไล่ระดับสีนะคะจะเป็นเขียวเข้มแล้วก็แบบสวยงามจากนั้นก็จะตกแต่งด้วยใบมิ้นท์นะคะแล้วก็เลมอนสไลด์นะคะเนี่ยเป็นไงดูสดชื่นไหมหอมมากสำหรับสูตรเราก็จะแปะให้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะอันนี้ค่ะถ้าชอบวิดีโอของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า